บทที่811ส่งมอบสมบัติถึงที่พายุทรายพัดกระหน่ำอย่างรุนแรงจนบดบังท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ทั้งหมดเจ้าอู่เจียงกำลังต่อสู้กับเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรในชุดคลุมสีเขียวจำนวน5 คนจนมองไม่เห็นเงาของหลี่ฉวนเจาวินและผู้บำเพ็ญเพียรอีก3 คนแล้วผู้บำเพ็ญเพียรในชุดคลุมสีเขียวเหมือนกับแมลงวันที่น่ารำคาญไม่ได้เข้าประจันหน้าโดยตรงกับเจ้าอู่เจียงแต่กลับแปรเปลี่ยนเป็นพายุทรายคอยโจมตีอย่างต่อเนื่องพวกเขาไม่ได้หมายมั่นจะฆ่าเพียงแต่คอยรบกวนทำให้เจ้าอู่เจียงไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้โดยสะดวกราวกับต้องการหยุดเจ้าอู่เจียงจากการไปยังสถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งหรืออาจต้องการชี้นำให้เขาไปยังจุดใดจุดหนึ่งในขณะเดียวกันไม่ไกลจากพายุทรายที่บดบังสายตานั้นก็มีอีกคนหนึ่งที่กำลังถูกติดตามหวังชีผู้มีเส้นผมสีเงินสว่างดุจสายน้ำตกเส้นผมของนางกำลังปลิวสวัยไปกับพายุทรายชุดคลุมสีดำยาวของนางมีสีดำทึบแฝงด้วยสีแดงเข้มเรือนร่างโค้งเว้าของนางถูกเน้นย้ำโดยพายุทรายให้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนางยังคงสวมถุงมือสีดำที่สวมมาเป็น10 ปีมือของนางถือกระบี่เล่มหนึ่งผู้บำเพ็ญเพียรในชุดคลุมสีเขียวเข้ม5 คนกำลังบีบคั้นให้หวังชีเคลื่อนไหวไปตามทิศทางที่กำหนดหวังชีที่คิ้วเรียวโค้งดุจภูเขาที่อยู่ไกลสงบเย็นราวกับน้ำแข็งและหิมะนางยังคงสงสัยว่าผู้พิทักษ์สมบัติของหอสมบัติหมื่นวัตถุจะต้องการทำอะไรกันแน่ผู้พิทักษ์สมบัติเหล่านี้นางเคยพบในหอสมบัติหมื่นวัตถุมาแล้วลูกค้ารายใหญ่ของหอสมบัติหมื่นวัตถุใดที่มีการซื้อขายสมบัติล้ำค่าหากไม่สะดวกรับมอบในทันทีผู้พิทักษ์สมบัติเหล่านี้จะนำสมบัติมาส่งมอบด้วยตนเองไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามนี่คือความแตกต่างที่สำคัญของหอสมบัติหมื่นวัตถุเมื่อเทียบกับพ่อค้าสมบัติและของวิเศษรายอื่นในวงการผู้บำเพ็ญเพียรพวกเขามีการส่งมอบสินค้าถึงที่และหากเกิดการสูญหายหรือตัวสินค้าเกิดความเสียหายระหว่างทางหอสมบัติหมื่นวัตถุก็จะชดเชยให้เป็นมูลค่าเท่าตัวและผู้ที่ทำหน้าที่ส่งสมบัติเหล่านี้ก็คือผู้พิทักษ์สมบัติของหอสมบัติหมื่นวัตถุโดยขึ้นอยู่กับมูลค่าของสมบัติที่จะถูกส่งมอบพวกเขาจะส่งผู้พิทักษ์สมบัติที่มีความสามารถตามความเหมาะสมในแต่ละภารกิจแตกต่างกันไปเมื่อจูกัดเซี่ยวไปปรากฏตัวในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้หวังชีก็ไม่แปลกใจที่จะมีผู้พิทักษ์สมบัติที่ทรงพลังอยู่เคียงข้างเขาแต่เหตุใดผู้พิทักษ์สมบัติเหล่านี้จึงมาติดตามตัวนางเล่าหรือว่ามีสมบัติใดที่ต้องการให้นางเป็นผู้รับแต่ไม่สะดวกที่จะเปิดเผยต่อหน้าจึงต้องการชี้นำนางไปยังที่อื่นหากต้องการชี้นำนางไปยังที่ใดเหตุใดจึงไม่ใช้วิธีการสื่อสารตรงๆหวังชีถูกผู้พิทักษ์สมบัติของหอสมบัติหมื่นวัตถุบีบคั้นให้เคลื่อนตัวเข้าใกล้จุดต่อสู้อีกจุดหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางพายุทรายไม่นานนักการโจมตีของผู้พิทักษ์สมบัติของหอสมบัติหมื่นวัตถุก็เริ่มอ่อนลงหวังชีพบว่าเจ้าอู่เจียงที่อยู่ในพายุทรายก็ถูกกลุ่มผู้พิทักษ์สมบัติอีกกลุ่มหนึ่งโจมตีเช่นกันพร้อมกันนั้นผู้พิทักษ์สมบัติที่กำลังต่อสู้กับเจ้าอู่เจียงก็หยุดการโจมตีลงแล้วผู้พิทักษ์สมบัติทั้ง2 กลุ่มต่างหยิบแผ่นทองคำที่เปล่งประกายระยิบระยับออกมาบนแผ่นทองคำนั้นเต็มไปด้วยตัวอักษรที่เรียงรายน่าพิศวงตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเรากำลังตรวจสอบสถานะของแม่นางหวังชีและคุณชายเจ้าอู่เจียงตอนนี้สถานะได้รับการยืนยันแล้วขอให้แม่นางหวังชีและคุณชายเจ้าอู่เจียงลงนามรับมอบสินค้าด้วยขอรับผู้พิทักษ์สมบัติทั้ง2ต่างเดินเข้าหาหวังชีและเจ้าอู่เจียงมือของพวกเขาถือแผ่นทองคำอย่างนอบน้อมและส่งมอบให้ด้วยความสุภาพเจ้าอู่เจียงยิ่งรู้สึกสงสัยเขามองแอร์วบหนึ่งไปที่เนื้อหาบนแผ่นทองคำแผ่นทองคำกล่าวว่ามีลูกค้าหอสมบัติหมื่นวัตถุคนหนึ่งชื่อว่าจือโมได้ซื้อสมบัติล้ำค่า1 ชิ้นจากหอสมบัติหมื่นวัตถุและต้องการมอบให้กับเจ้าอู่เจียงขอให้เขายืนยันด้วยการลงชื่อด้วยพลังวิญญาณของตนเองผู้ส่งมอบจากหอสมบัติหมื่นวัตถุเจ้าอู่เจียงสงสัยว่าจือโมคือผู้ใดเขาเคยพบหรือไม่เหตุใดจึงต้องมอบสมบัติบางอย่างให้เขาหวังชีที่อยู่ตรงหน้าแผ่นทองคำเนื้อหาที่ปรากฏขึ้นก็มีได้แตกต่างจากที่เจ้าอู่เจียงเห็นมากนักนางยังคงมึนงงนางไม่รู้จักผู้ใดที่ชื่อว่าจือโมเหตุใดต้องมอบสมบัติล้ำค่าให้นางแต่เนื่องจากมีผู้พิทักษ์สมบัติของหอสมบัติหมื่นวัตถุหลายคนที่มาส่งสมบัติเช่นนี้และยังนำมาส่งถึงภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้อีกและกล่าวว่าเป็นสมบัติล้ำค่าดังนั้นสมบัตินี้ย่อมไม่ใช่ของธรรมดาชื่อเสียงและความน่าเชื่อถือของหอสมบัติหมื่นวัตถุในวงการผู้บำเพ็ญเพียรยังคงเป็นที่ยอมรับคงไม่ใช่การวางแผนที่จะมุ่งร้ายนางอย่างแน่นอนหวังชีเยือกเย็นพยักหน้าเล็กน้อยบนแผ่นทองคำตรงหน้านางปรากฏเงาร่างเล็กๆของนางที่หายวับไปในพริบตาหวังว่าแม่นางหวังชีจะพึงพอใจในสินค้าที่ได้รับพวกเราจะกลับไปรายงานต่อผู้ส่งมอบเดี๋ยวนี้ขอรับผู้พิทักษ์สมบัติคำนับอย่างนอบน้อมก่อนจะถอยหลังออกไป
เจ้าอู่เจียงขมวดคิ้วหนาหวังชีลงนามรับมอบแล้วแต่เขายังไม่ได้ลงนามแล้วทำไมเขาถึงเห็นบนแผ่นทองคำตรงหน้าตัวเองก็ปรากฏเงาร่างเล็กๆของเขาที่หายวับไปในพริบตาด้วยเดี๋ยวก่อนสมบัติที่พวกเจ้าส่งมอบล่ะหวังชีสงสัยทำไมนางถึงไม่เห็นสมบัติผู้พิทักษ์สมบัติคำนับและกล่าวอย่างจริงจังว่าแม่นางหวังชีสมบัติของท่านอยู่ตรงหน้าแล้วนั่นก็คือคุณชายเจ้าอู่เจียงส่วนสมบัติของคุณชายเจ้าอู่เจียงก็คือตัวของแม่นางนั่นเองขอรับบทที่812ฟ้ากำหนดมาเช่นนี้หวังชีกับเจ้าอู่เจียงต่างตกตะลึงใบหน้างดงามของหวังชีเริ่มเย็นชานางตวาดออกมาด้วยความโกรธเคืองว่าหอสมบัติหมื่นวัตถุนี่เล่นตลกอะไรกันเจ้าอู่เจียงเริ่มสังเกตเห็นว่าตนเองน่าจะถูกกลั่นแกล้งเข้าแล้วเช่นกันแผ่นทองคำของหอสมบัติหมื่นวัตถุเป็นการบ่งบอกข้อมูลที่ชัดเจนและยังมีตราประทับพลังวิญญาณของแม่นางหวังชีและคุณชายเจ้าอู่เจียงการซื้อขายนี้ได้รับการยืนยันจากทั้งสองฝ่ายโดยไม่มีข้อผิดพลาดใดๆแล้วขอรับผู้พิทักษ์สมบัตินำแผ่นทองคำทั้งสองออกมาและกล่าวว่าหอสมบัติหมื่นวัตถุเคยทำการค้าที่ไม่ซื่อตรงหรือตอนที่ประทับตราพลังวิญญาณพวกเราได้บังคับท่านทั้งสองหรือไม่เจ้าอู่เจียงรู้สึกโกรธเคืองแต่เขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะเขาไม่ทันได้ตอบสนองใดๆตราพลังวิญญาณก็ถูกประทับไปเรียบร้อยแล้วจากนั้นผู้พิทักษ์สมบัติทั้ง10คนล้อมรอบเจ้าอู่เจียงและหวังชีเอาไว้พร้อมกับผู้พิทักษ์สมบัติอีกกลุ่มหนึ่งที่เคยล้อมหลี่ฉวนเจาวินไว้พวกเขาเพิ่มกำลังคนขึ้นมาถึง20กว่าคนทำให้เจ้าอู่เจียงและหวังชีไม่มีทางหนีอีกแล้วทุกครั้งที่มีการซื้อขายสมบัติล้ำค่าหอสมบัติหมื่นวัตถุมีหน้าที่ต้องส่งมอบสินค้าให้ถึงมือผู้รับอย่างปลอดภัยขอรับผู้พิทักษ์สมบัติกล่าวด้วยน้ำเสียงจริงจังหากท่านทั้งสองใช้สมบัตินี้แล้วไม่พอใจสามารถเดินทางไปยังหอสมบัติหมื่นวัตถุในแต่ละภาคเพื่อร้องเรียนหรือเจรจาค่าเสียหายได้หอสมบัติหมื่นวัตถุจะให้คำตอบที่น่าพอใจแก่ท่านหากท่านพอใจแล้วสามารถให้คะแนนและแนะนำหอสมบัติหมื่นวัตถุแก่ผู้อื่นได้ขอให้ท่านทั้งสองมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับขอรับหลังจากนั้นผู้พิทักษ์สมบัติทั้ง20กว่าคนร่ายเวทพร้อมกันท้องฟ้าและผืนดินโดยรอบเริ่มเปลี่ยนแปลงกลายเป็นกรงขังที่ขังเจ้าอู่เจียงและหวังชีไว้อยู่ด้านในสภาพแวดล้อมรอบๆพวกเขามีผืนภาพขนาดใหญ่ที่แผ่ขยายคลุมทั่วฟ้าดินภายในภาพนั้นไม่มีสิ่งใดปรากฏแต่กลับมีแรงดึงดูดมหาศาลที่ดูดกลืนเจ้าอู่เจียงและหวังชีเข้าไปด้านในอย่างไม่อาจขัดขืนเชิญพวกท่านเข้าสู่ด้านในผู้พิทักษ์สมบัติกล่าวพร้อมกันพวกเขาคว้างขวดเล็กๆที่เป็นของแถมในการซื้อขายครั้งนี้ลงไปในภาพวิเศษเสียงการเคลื่อนไหวดังขึ้นผืนภาพห่อหุ้มฟ้าดินและเจ้าอู่เจียงกับหวังชีก็หายไปในพริบตาภาพถูกม้วนกลับเข้าที่และกลุ่มควันสีชมพูจางๆพวยพุ่งออกมาจากภาพผืนนั้นผู้พิทักษ์สมบัติทั้ง20กว่าคนแปรเปลี่ยนเป็นพายุทรายและหายไปในทะเลทรายที่ปกคลุมด้วยเม็ดทรายละเอียดไม่ไกลจากนั้นหลี่ฉวนเจาวินที่มองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดปากค้างด้วยความตกใจตัวเราไม่ใช่เป้าหมายของพวกเขามุ่งเป้าไปที่เจ้าอู่เจียงดูเหมือนเจ้าอู่เจียงจะตกอยู่ในอันตรายอีกแล้วสินะเส้นประยาว4 ใน 7รอบอดีกว่าไม่ใช่ต้องเป็น5 ใน 9รอบอดีที่สุดจูกัดเซี่ยวไปเขย่าลูกเต๋าไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เขาโยนลูกเต๋าจะออกเป็นแต้มเดียวกันทุกครั้งทำให้เขารู้สึกไม่พอใจอย่างมากเจ้ากำลังเล่นสกปรกหรือหวังจอวินหลางที่เงียบมาตลอดเอ่ยขึ้นถ้าจะฆ่าก็ฆ่าเถอะไม่ต้องทำเป็นพูดเล่นเรื่อยไปเช่นนี้ดวงตาของจูกัดเซี่ยวไปเริ่มแดงขึ้นเขาชี้นิ้วออกมาแล้วพูดช้าๆแค่ชนะครั้งเดียวชนะเพียงครั้งเดียวเขาโยนลูกเต๋าอีกครั้งลูกเต๋า2 ลูกกลิ้งไปบนพื้นทรายลูกหนึ่งหยุดลงอย่างรวดเร็วแสดง5 แต้มอีกลูกกำลังจะหยุดลงตามคาดคงจะเป็น6 แต้มไม่ผิดแน่นอนฮ่าจูกัดเซี่ยวไปหัวเราะเบาๆฟ้ากำหนดมาเช่นนี้ฟ้ากำหนดมาเช่นนี้แล้วหวังจอวินหลางเจ้าอย่าโทษข้าเลยวูในทันใดนั้นศีรษะของผู้พิทักษ์สมบัติก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นทรายอย่างไม่มีสัญญาณเตือนเขาสวมหน้ากากและยื่นภาพม้วนหนึ่งออกมาพร้อมกับกล่าวว่าภารกิจสำเร็จแล้วขอรับใบหน้าของจูกัดเซี่ยวไปเปลี่ยนเป็นสีดำลูกเต๋าที่กำลังจะหยุดลงที่6 แต้มเปลี่ยนไปเป็น5 แต้มเพราะผู้พิทักษ์สมบัติโผล่ขึ้นมาจากพื้นทรายอย่างกระทันหันอีกครั้งที่แต้มบนลูกเต๋าเหมือนกันจูกัดเซี่ยวไปหมดอะไรตายอยากเขารับภาพม้วนนั้นมาอย่างหมดแรงและโบกมือให้สัญญาณผู้พิทักษ์สมบัติหดหัวกลับลงไปในทะเลทรายโดยทันทีฮ่าหวังจอวินหลางหัวเราะออกมาแต่อาการเจ็บแสบภายในหน้าอกทำให้เขาไอออกมาอย่างรุนแรงฟ้ากำหนดมาเช่นนี้ฟ้ากำหนดมาเช่นนี้จูกัดเจ้าคนชั่วเจ้าฆ่าไม่ได้ตัวบัดซบจูกัดเซี่ยวไปสะบัดเบาหยิบมีดเล่มเล็กออกจากแขนเสื้อแล้วแทงไปที่เอวของหวังจอวินหลาง
เจ้าคิดว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้าหรือไม่มีทางหวังเจ้าวินหลางใบหน้าบิดเบี้ยวด้วยความเจ็บปวดปากอ้ากว้างเห็นฟันเต็มปากที่เปื้อนเลือดสีแดงสดกฎของตระกูลจูกัดกำหนดไว้ว่าคำพูดต้องเป็นคำพูดการกระทำต้องเป็นการกระทำเจ้าพูดแล้วต้องทำตามที่พูดเอาไว้มิฉะนั้นเครื่องหมายประจำตระกูลเจ้าจะแตกสลายบทที่813หนีผูซาเจ้าต้องการหมวกหรือไม่ในทะเลทรายที่กว้างใหญ่จูกัดเสี้ยวไปลากกลางของหวังเจ้าวินหลางที่เต็มไปด้วยเลือดไปตามพื้นทรายเขาพึมพำว่าหวังเจ้าวินหลางข้าหาคนที่จะมาเป็นพี่เขยของเจ้าได้แล้วหวังเจ้าวินหลางเพียงแค่ส่งเสียงฮึดฮัดออกมาเขาย่อมไม่หลงกลกับคำเย้ยหยันง่ายๆเช่นนี้อย่างแน่นอนจูกัดเซี่ยวไปไม่ได้โกรธเขากล่าวอย่างเย็นชาต่อไปว่าเจ้าคิดว่าถ้าหนีผูซารู้ว่าเจ้าสาวของเขามีความสัมพันธ์กับชายอื่นและชายคนนั้นยังเป็นศัตรูของเขาเขาจะทำอย่างไรเขาจะโมโหจนตัวสั่นและรีบมาถึงที่นี่จากนั้นทุกคนก็จะลือกันไปทั่วเขาจะกลายเป็นที่หัวเราะเยาะของคนทั่วไปในวงน้ำชาและวงอาหารเย็นหรือว่าเขาจะเลือกทนกล้ำกลืนความขมขื่นแล้วทำตัวเป็นผู้ดีต่อไปแต่ข้าว่าหนีผูซาเป็นคนใจบุญสุนทานมีจิตใจเมตตาปราณีผู้อื่นเสมอและที่แน่นอนก็คือเขาคงจะให้อภัยพี่สาวของเจ้าใช่ไหมหวังจอวินหลางหวังจอวินหลางดวงตาเบิกกว้างขึ้นเรื่อยๆเขาจ้องมองจูกัดเซี่ยวไปและกล่าวด้วยเสียงสั่นเครือว่าจูกัดเซี่ยวไปหากเจ้าพูดมากกว่านี้ระวังว่าคำพูดของเจ้าจะนำภัยมาถึงตัวหวังจอวินหลางไม่กลัวคำเย้ยหยันของจูกัดเซี่ยวไปแต่กลัวว่ามันจะเป็นความจริงจูกัดเซี่ยวไปอ้าปากกว้างหัวเราะเยาะหวังจอวินหลางแล้วเป่าลมออกมาเบาๆภัยโฮโฮโฮเขาหมุนม้วนภาพวาดในมือที่เปล่งแสงชมพูอ่อนๆพลางพึมพำอย่างเฉื่อยชาหวังจอวินหลางเจ้าต้องการพี่เขยหรือไม่หนีผูซาเจ้าต้องการหมวกหรือไม่เส้นประยาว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 ข้าไม่ต้องการในมวลภาพวิเศษสภาพฟ้าดินมืดมัวไปหมดทุกอย่างโดยรอบกลายเป็นสีขาวโพลนหวังชีร้องตะโกนด้วยความโกรธและหวาดกลัวพวกเขาถูกผู้พิทักษ์สมบัติของหอสมบัติหมื่นวัตถุที่มีพลังจุดไฟวิญญาณมากกว่า20คนร่วมมือกันผนึกไว้ในภาพม้วนนี้โดยเฉพาะเมื่อภาพวาดถูกปิดผนึกการทำลายผนึกนั้นยากยิ่งต่อการทำได้สำเร็จและสิ่งที่ทำให้หวังชียิ่งหวาดกลัวมากขึ้นคือขวดของแถมที่ผู้พิทักษ์สมบัติทิ้งไว้ก่อนจากไปนั้นระเบิดออกเป็นกลุ่มควันสีชมพูเมื่อควันกระจายออกมานางเพียงแค่สูดเข้าไปนิดเดียวก็รู้สึกว่าลมหายใจเริ่มร้อนแรงใจเต้นระรัวและมีความคิดที่ไม่เหมาะสมเริ่มปรากฏขึ้นในใจโดยไม่รู้ตัวของแถมเหล่านี้ล้วนเป็นยาปลุกกำหนัดเจ้าอู่เจียงหยิบขวดหยกที่กำลังปล่อยควันสีชมพูขึ้นมาข้างขวดมีข้อความตัวโตเขียนไว้ว่าสุขสุดขีดสุขสุดขีดเป็นยาปลุกกำหนัดชนิดหนึ่งที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยผู้คนแห่งหุบเขาสุขาวดีในเขตแดนใต้ของดินแดนเทพวารีตอนกลางหุบเขาสุขาวดีได้รับการขนานนามว่าเป็นสวรรค์แห่งความสุขของผู้บำเพ็ญเพียรทั่วโลกผู้ใดที่เข้าสู่หุบเขานั้นจะได้สัมผัสกับความสุขทุกรูปแบบความปรารถนาทั้ง7และกิเลสทั้ง6จะได้รับการปลดปล่อยอย่างเต็มที่ภายในหุบเขาแห่งนั้นสุขสุดขีดเป็นเพียงยาพื้นฐานในบรรดายาปลุกกำหนัดต่างๆของหุบเขาสุขาวดีที่จุดประกายเพียงความปรารถนาทางเพศของมนุษย์หุบเขาสุขาวดีมีการพัฒนายาหลายชนิดที่สามารถจุดประกายความต้องการในการฆ่าหรือความโลภได้เช่นกันเหตุที่ยาสุขสุดขีดถูกทำให้เป็นหมอกควันได้เช่นนี้เป็นผลมาจากความเชี่ยวชาญในการหลอมรวมยาเม็ดของหุบเขาสุขาวดีการปลดปล่อยพลังของยานั้นเกี่ยวข้องกับสถานะของตัวยาไม่ว่าจะเป็นยาเม็ดยาน้ำยาแผ่นหรือว่าจะมาในสถานะหมอกควันยาในแต่ละรูปแบบจะออกฤทธิ์ในเวลาไม่เท่ากันในสถานการณ์ปกติยาที่ถูกจุดให้เป็นหมอกควันจะเป็นยาที่มีผลออกฤทธิ์เร็วที่สุดตัวอย่างเช่นตอนนี้เจ้าอู่เจียงเพียงแค่หยิบขวดหยกขึ้นมาและสูดควันสีชมพูเข้าไป1 ครั้งเขาก็รู้สึกหนาวสั่นดวงตาเริ่มมองไม่ชัดเจนและมองเห็นสิ่งต่างๆเลือนลางลงไปนี่มันยาปลุกกำหนัดเจ้าอู่เจียงถอนหายใจหากไม่มีอะไรผิดพลาดก็จะต้องเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นแล้วเขามองไปยังหวังชีที่ยืนอยู่ห่างๆใบหน้าของนางเต็มไปด้วยสีแดงผิดปกติท่าทางมีอาการไม่ค่อยสู้ดีขาทั้งสองข้างชิดกันแน่นและไม่สามารถยืนได้อย่างมั่นคงนางกำลังพยายามต่อสู้กับความต้องการในใจที่เริ่มรุนแรงขึ้นเจ้าอู่เจียงคาดการได้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปเขาถอนหายใจนี่เป็นโชคชะตาของเขาหรือทำไมเขาถึงต้องเจอสถานการณ์เช่นนี้อยู่เสมอเจ้าอู่เจียงถอนหายใจอีกครั้งแม้ว่าเขาจะพยายามที่จะเป็นคนดีไม่คิดฉวยโอกาสในวันนี้โดยเด็ดขาดเว้นแต่ว่าหวังชีจะขอร้องเขาเองและนั่นก็เป็นสิ่งที่เขาควบคุมไม่ได้เขาสูดหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งพร้อมกับพยายามคิดถึงวิธีการผลิตยานี้นี่เป็นสัญชาตญาณของเขาในฐานะหมอยาที่ไม่สามารถหยุดคิดค้นได้
หมอกยานี้ถือว่าเป็นยอดสุดในหมู่ยาปลุกกำเนิดไม่เพียงแค่มีผลรวดเร็วแต่ยังยากที่จะต้านทานตอนนี้โลกสีขาวที่รายล้อมพวกเขาเริ่มถูกหมอกสีชมพูเบียดเสียดเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆเจ้าอู่เจียงพยายามคุมสติของตนเองให้มั่นคงมากที่สุดแต่ไฟแห่งความชั่วร้ายในใจเขากลับเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆราวกับว่ามีเสียงหนึ่งมากระซิบเย้ายวนเขาว่าหากเจ้าจะฆ่าคนต้องทำให้เขาเจ็บปวดทางจิตใจเสียก่อนนางคือคู่มั่นของหนีผูซาเคยเอาชีวิตเจ้ามาแล้วเจ้าควรทำให้เขาเจ็บปวดโดยการครอบครองคู่มั่นของเขาเสียก่อนเจ้าอู่เจียงพึมพำในใจตอบกลับไปว่าเจ้าพูดถูกบทที่814ความหมายของชีวิตเสียงที่เย้ายวนใจเจ้าอู่เจียงนั้นแท้จริงแล้วคือปีศาจร้ายในใจของเขาที่ซ่อนตัวอยู่นั่นเองและครั้งนี้เขาได้ตกลงร่วมมือกับปีศาจร้ายในใจของตัวเองแล้วไม่ใช่ว่าเขาหลงไหลในความงามหรือเป็นคนมากๆในกามเอาละเขายอมรับว่าเขามากๆในกามก็ได้คนเราถ้าไม่มากๆในกามแล้วว่าจะมากๆในอะไรนี่ก็เป็นเรื่องปกติของมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่หรือความหมายของชีวิตอยู่ที่การเสพสุขสีเหลืองเป็นสีที่สูงส่งเป็นสีที่ขาดไม่ได้ในชีวิตบรรพชนทางวัฒนธรรมของชาวจีนคือผู้ใดห่วงตี้ผู้มีฉายาว่าจักรพรรดิเหลืองเราเป็นลูกหลานของผู้ใดเยี่ยนห่วงจืดซุนลูกหลานของจักรพรรดิเหลืองแม่น้ำที่เป็นดั่งมารดาของพวกเราคืออะไรแม่น้ำเหลืองฮ่องเต้ของพวกเราสวมเสื้อผ้าสีเหลืองอร่ามพื้นดินก็เป็นสีเหลืองทองผ่องอำไพชีวิตสิ้นสุดลงเมื่อความเขียวสดกลายเป็นสีเหลืองแห้งแล้งใบไม้จะกลายเป็นสีเหลืองกำแพงขาวที่เก่าลงตามกาลเวลาจะกลายเป็นสีเหลืองภาพถ่ายเก่าจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแสงสุดท้ายของวันจะกลายเป็นสีเหลืองฟันของคนเราจะกลายเป็นสีเหลืองใบหน้าจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแม้กระทั่งในหน้าเว็บที่ท่านกำลังอ่านอยู่นี้ก็มีสีเหลืองแฝงอยู่เช่นกันสีเหลืองจะทำให้ผู้คนรู้สึกเคารพสีเหลืองจะทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นสีเหลืองจะทำให้ผู้คนรู้สึกถึงการล่วงเลยของการเวลาผู้คนจะแก่ลงดวงอาทิตย์จะค่อยๆลับฟ้าสีเหลืองจะทำให้ร่างกายและจิตใจของผู้คนรู้สึกเบาสบายสีเหลืองจะช่วยให้ผู้คนผ่อนคลายความทุกข์สีเหลืองจะทำให้ผู้คนรู้สึกตื่นเต้นจะทำให้ผู้คนมีความมุ่งมั่นจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะถึงเป้าหมายแต่สีเหลืองก็มีข้อเสียด้วยเช่นกันเพราะว่ามันจะทำให้ผู้คนหลงไหลมันจะทำให้ผู้คนรู้สึกเศร้าจะทำให้ผู้คนถอนหายใจจะทำให้หวังชีหายใจที่รุนแรงจะทำให้เจ้าอู่เจียงคร่ำครวญและจะทำให้ผู้อ่านผู้ไม่เปิดเผยชื่อยิ้มอย่างเย็นชาและกล่าวว่าเจ้าบรรยายต่อไปข้ากำลังตั้งใจอ่านสีเหลืองฟ้าดินเป็นพยานหากข้าเจ้าอู่เจียงทำสิ่งใดที่ไม่สมควรต่อหนีผูซามันก็สมควรแล้วที่ตัวบัดซบผู้นั้นจะได้รับผลกรรมตามสนองเจ้าอู่เจียงนั่งขัดสมาธิอยู่บนพื้นท่าทีสงบเหมือนผู้รู้แจ้งหวังชีที่ควบคุมตัวเองไม่ได้คลานเข้ามาเกาะอยู่ด้านหลังของเขาใบหน้าเต็มไปด้วยความขัดแย้งของอารมณ์ความรู้สึกยาปลุกกำเนิดสุขสุดขีดเป็นหมอกควันพิษที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้คนละทิ้งความกังวลและความคิดที่รบกวนจิตใจและปล่อยให้ตนเองเสพสุขอย่างเต็มที่หากหมอกยานี้เข้าสู่ร่างกายการต้านทานเพียงอย่างเดียวว่าจะทำให้หมอกยานี้เกิดปฏิกิริยารุนแรงจากความคิดที่รบกวนจิตใจและจะขยายตัวภายในร่างกายจนทำให้ผู้เสพตายเพราะร่างกายระเบิดหวังชีหายใจรุนแรงใบหน้าแดงก่ำแม้แต่เส้นผมสีเงินที่สว่างดุจสายน้ำตกก็ถูกแต่งแต้มด้วยสีชมพูอ่อนนางพยายามยืนขึ้นและกอดคอเจ้าอู่เจียงใบหน้านางแนบชิดกับศีรษะของเขานางตะโกนอย่างหมดแรงเจ้าอู่เจียงหากเจ้ากล้าแต่ต้องฆ่าหลังจากนี้ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่อมิตาพุทธเจ้าอู่เจียงพนมมือหวังชีพูดคำข่มขู่แต่ปากของนางกลับเลียใบหูของเขาด้วยลิ้นอุ่นชุ่มชื้นเขานั่งอยู่ด้วยท่าทีที่ดูสงบเสงี่ยมแต่ในใจกลับกำลังต่อสู้ระหว่างความคิดชั่วร้ายและความคิดบริสุทธิ์เขาพูดอย่างหมดหนทางว่าท่านหญิงหวังชีขอให้ท่านสำรวมตนเถิดหวังชีหายใจแรงใบหน้าของนางถูไถไปกับแก้มของเจ้าอู่เจียงดุจแมวน้อยที่เต็มไปด้วยความดุดันอมิตาพุทธเสียงฉีกขาดของเสื้อผ้าดังขึ้นปกเสื้อของเจ้าอู่เจียงถูกดึงออกเขาพึมพำเบาๆราวกับสวดมนต์ว่าท่านหญิงหวังชีโปรดหยุดเถิดพวกเราอยู่ในที่แคบนี้หากเจ้าปลุกมังกรในทะเลขึ้นมาเจ้าจะไม่สามารถต้านทานได้หวังชีที่ดูดใบหูของเจ้าอู่เจียงจนพอใจแล้วเริ่มจูบที่คอของเขาอย่างกระหายรอยจูบแต่ละรอยยิ่งทำให้เขาหลุดจากการควบคุมตัวเองนี่มันไม่ถูกต้องข้าต้องระงับความคิดเช่นนี้เจ้าอู่เจียงเริ่มสวดมนต์สาธุเทพเจ้ากวนอูเน็กเซียนฮ่องเต้ผู้ศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าแห่งสวรรค์ทั้งหลายช่วยคุ้มครองข้าให้มีสติที่ชัดเจนด้วยเถิดไฟแห่งความปรารถนาในใจเขายังคงแผ่ขยายก่อให้เกิดความเจ็บปวดในเส้นลมปราณของเขา
ชายหนุ่มรู้ดีว่าหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้ต่อไปจะไม่เป็นผลดีต่อตัวเขาเอง เขาหายใจเอาหมอกยาสุกสุดขีดเข้าไปอีกครั้งเพื่อระงับความตกใจ หวังชีที่เสื้อผ้าหลุดลุ่ยแล้วเริ่มนอนทับอยู่บนร่างของเจ้าอู่เจียง จูบใบหน้าของเขาอย่างเร่าร้อนนางต้องการให้เจ้าอู่เจียงตอบสนองนาง ทำไมเจ้าถึงแข็งทื่อดั่งท่อนไม้ นี่คือความคิดของหวังชีในตอนนี้ เป็นความคิดที่แท้จริง นางยังไม่สูญเสียสติไปอย่างสิ้นเชิง นางยังคงสามารถรักษาสติไว้ได้ แต่นางรู้ดีว่าหากนางเลือกที่จะมีความสัมพันธ์กับเจ้าอู่เจียงภายใต้สติที่ยังคงอยู่ มันจะไม่ต่างจากการสูญเสียสติไปอย่างสมบูรณ์ อย่างน้อยภายหลังนางยังสามารถแก้ตัวได้ว่า นางไม่รู้สติและไม่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น การเลือกที่จะทำบางสิ่งทั้งที่มีทางเลือกนั้นจะทำให้ถูกเย้ยหยัน หากนางเสียตัวไปในขณะที่ยังมีสติ มันจะเป็นเรื่องที่น่าอับอายขายขี้หน้าต่อผู้อื่น แต่การที่ไม่มีทางเลือกและถูกบีบคั้นให้ทำบางสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่ต่างออกไป ในขณะนี้นางไม่มีทางเลือกนางกำลังถูกบังคับอยู่ต่างหากบทที่815คนดีข้าไม่มักมากในกามข้าคือผู้ดีข้าคือคนดีข้าคือคนซื่อสัตย์ข้าเป็นคนเงียบขรึมข้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี่มันยาอะไรทำไมถึงร้อนขนาดนี้ข้าสูญเสียสติไปแล้วขอโทษทีข้าไม่มีทางเลือกเจ้าอู่เจียงรู้สึกถึงกลิ่นหอมอ่อนๆจากกร่างของหวังชีทำให้จิตใจของเขายิ่งร้อนรุ่มขึ้นยาสุกสุดขีดนี้มีผลรวดเร็วและยากที่จะต้านทานแต่ดูเหมือนว่าพลังของมันจะไม่รุนแรงเท่ากับยาปลุกกำนัดของสำนักรวมสุขแม้ว่าพลังของยานี้จะไม่รุนแรงมากนักแต่ทำไมหวังชีถึงดูเหมือนว่าสติของนางถูกหมอกยานี้ครอบงำไปแล้วเช่นนี้เล่าหรือว่าร่างกายของคนแต่ละคนไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้จริงๆเจ้าอู่เจียงถอนหายใจหวังชีที่ดูเหมือนเป็นหญิงสาวที่ถูกตัณหาครอบงำกำลังคร่อมอยู่บนตัวเขาแต่เมื่อพูดถึงอันตรายของยาสุกสุดขีดแล้วเจ้าอู่เจียงสามารถต้านทานมันได้ไม่มีปัญหาแต่ในฐานะที่เขาเป็นหมอที่มีจิตใจดีเขาไม่สามารถทนเห็นหวังชีต้องทุกข์ทรมานเช่นนี้ได้หากไม่ปลดปล่อยความต้องการทางกายนางอาจจะได้รับอันตรายใหญ่หลวงและถึงแม้เขาจะมีความแค้นกับหนีผูซาแต่กับหวังชีนั้นไม่เคยมีปัญหาใดๆแถมการช่วยชีวิตคนยังมีค่ามากกว่าสร้างเจดีย์7 ชั้นอีกด้วยเจ้าอู่เจียงรู้สึกกระวนกระวายใจและพยายามหาข้ออ้างต่างๆนานาให้กับตนเองหวังชีสงสัยในใจว่าทำไมเจ้าอู่เจียงถึงมีความอดทนมากเช่นนี้นางถึงขั้นใช้ร่างกายที่อ่อนนุ่มคลอเคลียกับเขาแล้วแต่เขายังคงอยู่ในภวังค์และยังมีสติรับรู้ผิดชอบชั่วดีนี่ทำให้นางดูเหมือนหญิงที่มักมากในกามอย่างไรชอบกลในความเป็นจริงนางไม่ได้เป็นเช่นนั้นแต่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนี้นางต้องเลือกระหว่างชีวิตและความบริสุทธิ์และเมื่อพิจารณาความเสียหายที่เกิดขึ้นนางเลือกที่จะทำตัวให้ดูเหมือนสติหลุดไปแล้วเพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตนเองเอาไว้เจ้าอู่เจียงถอนหายใจแล้วพลิกตัวหวังชีเข้ามากอดนางเริ่มมองเขาด้วยสายตาที่เย้ายวนและขอจูบเมื่อเขาคิดถึงว่าหวังชีคือคู่มั่นของหนีผูซาเขาก็ยิ่งรู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นเขาทำตัวสุภาพอ่อนโยนเหมือนชายหนุ่มผู้ดีแล้วเริ่มปลดเสื้อผ้าของหวังชีออกทีละชิ้นร่างของหวังชีสั่นสะท้านแต่ไม่นานก็กลับมาเป็นปกติมันเป็นปฏิกิริยาตามธรรมชาติของร่างกายแต่จริงๆแล้วในใจของหวังชีเกิดความกลัวขึ้นมาเล็กน้อยนางไม่กล้ามองหน้าเจ้าอู่เจียงพยายามที่จะจูบเขาเพื่อละทิ้งความคิดนั้นและหันเหความสนใจจากความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นเมื่อตัวเขาลูบไล้ร่างกายของนางเสื้อผ้าของนางหลุดลงทีละชิ้นจนเหลือเพียงเสื้อชั้นในสีขาวที่มีลวดลายดอกบัวปักอยู่เจ้าอู่เจียงหยุดมือแล้วขมวดคิ้วพึมพำว่าเป็นเช่นนี้ไม่ถูกต้องเส้นประยาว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 ท่านพี่ไม่ถูกต้องตรงไหนหรือขอรับหลู่เฟิงถามด้วยความสงสัยเขาพบว่าพี่สาวของเขากำลังจ้องมองไปยังท้องฟ้าที่มืดมิดราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างอยู่เบื้องหลังท้องฟ้านั้นตั้งแต่พี่สาวกลับมาจากกรูปปั้นเทพเจ้าเขาและคนอื่นๆในสำนักเติมฟ้าก็มีข้อสงสัยมากมายเช่นทำไมนางต้องไปนานขนาดนั้นแล้วเจ้าอู่เจียงเป็นอย่างไรบ้างในขณะนี้อย่างไรก็ตามในการคาดเดาของพวกเขาหลู่จงกลับมาอย่างปลอดภัยและดูเหมือนว่าสภาพของนางจะดีขึ้นมากบางครั้งริมฝีปากของนางยังแสดงออกถึงรอยยิ้มซึ่งบ่งบอกว่านางได้รับประโยชน์จากการตามล่าเจ้าอู่เจียงหรือบางทีนางอาจจะได้รับความเข้าใจบางอย่างเกี่ยวกับการบำเพ็ญเพียรก็เป็นได้แต่พวกเขาไม่กล้าพูดอะไรและไม่กล้าถามด้วยเช่นกันเพราะหลู่จงเป็นถึงหัวหน้าคนหนึ่งของตระกูลหลู่และเป็นผู้ที่มีสถานะสูงส่งในสำนักเติมฟ้าพวกเขาไม่ควรแสดงอาการอยากรู้อยากเห็นมากเกินไป
และในแง่ของพลังความแข็งแกร่งไม่มีผู้ใดในกลุ่มนี้ที่สามารถสู้กับนางได้ยกเว้นสิทธิพี่ใหญ่แห่งสำนักเติมฟ้าซึ่งไม่อยู่ที่นี่ในขณะนี้เนื่องจากเขาไปแสวงหาโอกาสการฝึกฝนวิชาอยู่ในสถานที่อื่นดังนั้นตอนนี้ในที่แห่งนี้หลู่จงจึงเป็นคนที่มีสถานะสูงสุดและมีความแข็งแกร่งที่สุดไม่ว่านางจะพูดอะไรพวกเขาก็ต้องทำตามคำสั่งเท่านั้นหลู่เฟิงสังเกตเห็นความไม่สบายใจของหลู่จงนางดูเหมือนจะมีความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆขณะที่จ้องมองไปยังท้องฟ้าทางเบื้องบนเตรียมตัวเราจะไปหาที่หลบภัยในรูปปั้นเทพเจ้าหลู่จงซึ่งเปรียบเสมือนกล้วยไม้ที่เบ่งบานในหุบเขาอันเงียบสงบหรือดอกบัวดำที่เย็นชากล่าวด้วยน้ำเสียงเข้มงวดสมาชิกของสำนักเติมฟ้าและตระกูลหลู่ต่างก็สงสัยแต่ไม่มีผู้ใดคัดค้านพวกเขาทุกคนเริ่มเตรียมตัวทันทีความกังวลในใจของหลู่จงยิ่งทวีคูณท่ามกลางแสงแดดที่แรงกล้าลมแห่งความโหดร้ายก็หยุดลงทรายเหลืองที่เคยปกคลุมก็เริ่มสงบลงแต่ดูเหมือนว่าฝนกำลังจะตกและท้องฟ้าก็กำลังจะมืดลงในอีกไม่ช้าแปะหยดน้ำฝนหยดหนึ่งตกลงจากท้องฟ้าและกระแทกพื้นใกล้เท้าของหลู่จงหยดน้ำฝนเป็นสีแดงเลือดและซึมหายเข้าไปในพื้นทรายเหลืองอย่างรวดเร็วบทที่816ฝนเลือดแปะหยาดฝนเลือดเริ่มตกลงมาจากท้องฟ้ามากขึ้นเรื่อยๆไม่นานนักกลิ่นคาวเลือดก็แผ่กระจายไปทั่วทั้งฟ้าดินสมาชิกของสำนักเติมฟ้าและตระกูลหลู่ต่างเร่งหาที่หลบภัยตามรูปปั้นเทพเจ้าไปพร้อมกับการหาที่พักพิงในค่ำคืนที่กำลังจะมาถึงท้องฟ้ากำลังจะมืดพวกเขากังวลว่าภายในซากโบราณนี้อาจเหมือนกับข้างนอกหากไม่มีที่หลบภัยพวกเขาจะถูกสิ่งลึกลับโจมตีโดยไม่ทันตั้งตัวกองทัพที่กำลังเคลื่อนตัวเป็นกลุ่มใหญ่ผ่านทะเลทรายสายตาพบเห็นเพียงซากศพที่ถูกฉีกขาดหรือบางร่างที่ตายด้วยความทารุณโหดร้ายก่อนหน้านี้สายลมที่พัดกลิ่นคาวเลือดเข้ามาได้ทำให้พวกเขาเกิดความตื่นตระหนกหลายคนจึงต้องตกอยู่ในวงการต่อสู้จนเกิดการตายและบาดเจ็บมากมายในใจของพวกเขายังคงมีข้อสงสัยทำไมถึงได้กลายเป็นการต่อสู้กันระหว่างพวกเดียวกันแทนที่จะเป็นการต่อสู้ระหว่างฝ่ายตรงข้ามตามที่ควรจะเป็นถ้าหากพวกเขาไม่ได้รวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่เกรงว่าหากแยกตัวออกไปก็คงจะถูกผู้บำเพ็ญคนอื่นค้นหาและถูกกลากเข้าสู่การต่อสู้ด้วยเช่นกันในเวลาเดียวกันนี้เจ้าอู่เจียงก็กำลังรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างเช่นกันแต่ความผิดปกตินั้นไม่ได้มาจากฝนเลือดที่กำลังตกอยู่ในโลกภายนอกแต่มาจากตัวหวังชีเองเขารู้สึกว่าการแสดงความปรารถนาที่หวังชีมีต่อเขาดูเหมือนจะไม่เป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่แม้ว่ามันจะดูเหมือนนางกำลังถูกครอบงำด้วยตัณหาแต่นางกลับดูเหมือนพยายามอดทนรักษาความมีเหตุผลของตนเองอยู่ด้วยเจ้าอู่เจียงสงสัยว่าสิ่งที่หวังชีกำลังทำอยู่ในขณะนี้เป็นการแสดงหรือไม่หลังจากไตร่ตรองเขาก็ยิ่งมั่นใจว่าสิ่งที่เขาสงสัยนั้นถูกต้องเหตุผลประการแรกเขารู้สึกถึงฤทธิ์ของยาสุกสุดขีดนี้มันออกฤทธิ์เร็วแต่ไม่รุนแรงตามที่ควรจะเป็นดังนั้นสติของคนไม่น่าจะถูกครอบงำได้เร็วขนาดนี้เหตุผลประการที่2เจ้าอู่เจียงมีประสบการณ์กับสตรีมากมายเขาสามารถจับความรู้สึกผิดปกติได้ไม่ยากแม้จะเป็นรายละเอียดเล็กน้อยของความไม่เป็นธรรมชาติในพฤติกรรมของหวังชีมันก็ไม่สามารถรอดพ้นสายตาของเขาไปได้เลยดังนั้นมีความเป็นไปได้สูงที่หวังชีจงใจทำเช่นนี้และเจ้าอู่เจียงก็สามารถสรุปได้อย่างรวดเร็วว่าเหตุใดหวังชีจึงทำเช่นนี้เขาไม่พูดออกมาเพียงแค่ทำเป็นไม่รู้เรื่องต่อไปหรืออาจเป็นเพราะสถานะของหวังชีที่เป็นคู่มั่นของหนีผูซาทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นหรืออาจเป็นเพราะตอนที่เสื้อชั้นในของหวังชีถูกดึงออกภาพที่เห็นก็ช่างงดงามจนทำให้เขาล้มเลิกกลางคันไม่ได้เจ้าอู่เจียงไม่ลังเลใจเลยเขาบุกเข้าถึงจุดที่หนีผูซาไม่เคยไปถึงมาก่อนเสียงร้องของนกเขาคู่หนึ่งแว่วผ่านไปหวังชีร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดและความอาลัยอาวรณ์ฝนเลือดตกหนักโฉลมผู้บุกรุกที่ย่างกรายเข้ามาสู่พื้นที่ต้องห้ามเป็นสีแดงฉานเส้นประยาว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 ในขณะนี้จูกัดเซี่ยวไปเช็ดเลือดที่เปื้อนบนใบหน้าออกเขาลากร่างของหวังจอวินหลางที่ถูกฝนเลือดโฉลมจนเปียกโชกร่างของหวังจอวินหลางเปื้อนไปด้วยเลือดจนดูเหมือนคนตายหากไม่ได้ยินเสียงลมหายใจคงไม่มีผู้ใดรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ทำไมรู้สึกว่ากำลังจะเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นเลยแฮะจูกัดเซี่ยวไปหมุนลูกเต๋าทองคำในมือทั้ง2ลูกไปมาเขามองดูฟ้าดินที่ยิ่งกลายเป็นสีแดงขึ้นทุกขณะแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆเขาประสานมือเข้าด้วยกันด้วยท่าทีศรัทธาและเขย่าลูกเต๋าในมืออีกครั้งเขาพึมพำบางอย่างเบาๆหวังจอวินหลางขมวดคิ้วตั้งแต่ฝนเลือดประหลาดเริ่มตกเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องความรู้สึกนั้นทำให้เขารู้สึกถึงภัยอันตรายมากว่าที่จูกัดเซี่ยวไปเคยนำพามาเสียอีกตุบลูกเต๋าทองคำของจูกัดเซี่ยวไปกลิ้งไปตามพื้นดินที่เปียกชื้นและอ่อนนุ่ม
มันไม่ได้แสดงหน้าแต้มใดๆเลยแต่กลับตกออกเป็นเสี่ยงโดยไม่คาดคิดฟ้าดินแปรปรวนภัยพิบัติกำลังจะมาจูกัดเซี่ยวไปใช้การพยากรณ์ผ่านลูกเต๋าของตนเองแล้วได้รับผลลัพธ์นี้เขาเซถอยหลังไปหลายก้าวด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเหลือเชื่อและเริ่มมีความหวาดกลัวขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวเขากระทืบเท้าแล้วตะโกนว่าเฉียนเหล่าซานเฉียนเหล่าซือคุณจิ๋วขานลิ่วและขณะนี้เราสมควรไปที่ใดบ้างทันใดนั้นก็ปรากฏร่างเงาสีเขียวเข้มสี่ร่างข้างๆจูกัดเซี่ยวไปภายใต้ฝนเลือดที่ตกลงมาอย่างหนาแน่นเสื้อคลุมสีเขียวเข้มของพวกเขาย้อมไปด้วยสีแดงเข้มที่ดูแปลกประหลาดรูปปั้นเทพเจ้ามังกรเขียวมีเพียงรูปปั้นเทพเจ้ามังกรเขียวเท่านั้นพวกเขาตอบทันทีคลื่นสายฟ้าส่องผ่านท้องฟ้าที่มืดมิดทำให้ฟ้าดินสว่างวาบก่อนทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไปอย่างรวดเร็วท้องฟ้ายิ่งมืดลงฝนเลือดที่เดิมตกไม่มากนักตอนนี้กลับตกหนักขึ้นเสียงฝนกระทบพื้นดังก้องไปทั่วจูกัดเซี่ยวไปเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าเหมือนปากของสัตว์ร้ายที่กำลังหลั่งน้ำลายสีแดงเข้มอย่างหิวกระหายตลอดเวลาน้ำฝนที่เย็นเยือกซึมลึกเข้ามาในจิตใจของเขารู้สึกหนาวสะท้านขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้พวกเรารีบไปเร็วเข้าผู้พิทักษ์สมบัติยกตัวหวังจอวินหลางขึ้นจากพื้นดินแล้วหายตัวไปทันทีจูกัดเซี่ยวไปก็กำลังจะใช้พลังวิเศษเพื่อเร่งเดินทางแต่ทันใดนั้นม้วนภาพที่เปล่งแสงสีชมพูอ่อนก็กลิ้งออกจากแขนเสื้อของเขาและตกลงบนพื้นดินที่ชื้นแฉะในขณะนี้บทที่817ว่าด้วยเรื่องการทำนายจูกัดเซี่ยวไปถึงกับตะลึงทำไมถึงได้เกิดเรื่องเช่นนี้ในช่วงเวลาสำคัญเขาเอื้อมมือลงไปตั้งใจจะหยิบม้วนภาพแต่ทันทีที่มือของเขากำลังจะสัมผัสมันก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างไม่ทันตั้งตัวราวกับมีบางสิ่งกำลังเตือนเขาอย่างไรอย่างนั้นบัดซบนี่เจ้ากำลังแกล้งข้าหรือจูกัดเซี่ยวไปอ้าปากกว้างมือของเขาสั่นก่อนที่จะหันหลังวิ่งหนีอย่างรวดเร็วโดยไม่สนใจมวลภาพที่ตกอยู่เลยทันทีที่เขาก้าวออกไปเพียงก้าวเดียวสายฟ้าสีเลือดก็ผ่าลงมาจากท้องฟ้าดังสนั่นมุ่งตรงไปที่มวลภาพมวลนั้นเมื่อสายฟ้าเกือบจะผ่าลงไปที่มวลภาพมันก็เบี่ยงออกไปอย่างน่าประหลาดสายฟ้านั้นพุ่งไปฟาดลงที่พื้นดินข้างๆทำให้เกิดหลุมขนาดใหญ่ที่มีควันสีดำพวยพุ่งขึ้นมาไม่หยุดจูกัดเซี่ยวไปหันกลับไปมองเพียงครั้งเดียวก็รู้สึกหนาวสั่นเขารีบเร่งออกบินไปที่รูปปั้นเทพเจ้ามังกรเขียวโดยไม่หันกลับมาอีกเลยเส้นประยาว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 ในตอนนี้หวังชีก็กำลังสั่นสะท้านไปทั้งร่างขณะที่เจ้าอู่เจียงหอบหายใจแรงอยู่ข้างหลังของนางเขากำลังดึงเส้นผมสีเงินที่เหมือนสายน้ำตกของนางอย่างถนัดมือเส้นผมสีเงินถูกดึงอย่างรุนแรงจนรู้สึกเจ็บแต่ในความเจ็บปวดนั้นกลับมีความรู้สึกละอายเพิ่มขึ้นทำให้นางยิ่งตกอยู่ในภวังค์แห่งตัณหาอย่างถอนตัวไม่ขึ้นแม่นางหวังรู้สึกดีหรือไม่อีกมือหนึ่งของเจ้าอู่เจียงกอดเอวบางที่ยืดหยุ่นของหวังชีไม่ยอมปล่อยรู้สึกดีหวังชีตอบอย่างไม่รู้ตัวแต่ทันทีที่พูดออกไปนางก็รู้สึกผิดพลาดนางเปิดเผยความรู้สึกออกไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าอู่เจียงหัวเราะเสียงต่ำด้วยความเจ้าเล่ห์เขาใช้อีกมือจัดเส้นผมที่เปียกชุ่มด้วยเหงื่อหอมของหวังชีแล้วรวบมันเข้าด้วยกันก่อนจะพันรอบคอขาวผ่องของนางและให้มันห้อยอยู่ตรงหน้านางเสียงของเขาช่างเต็มไปด้วยเสน่ห์และความยั่วยวนใจต่อจากนี้แม่นางควรจะกัดเส้นผมนี้ให้แน่นเพราะสิ่งที่ทำให้เจ้ารู้สึกดียิ่งกว่านี้กำลังจะมาอย่าได้เผลอร้องออกมาเชียวใบหน้าของหวังชีแดงก่ำด้วยความอายและโกรธเคืองในเวลาเดียวกันแม่นางเตรียมตัวให้ดีข้ากำลังจะเริ่มแล้วเจ้าอู่เจียงใช้หัวแม่มือกดที่เอวของหวังชีแน่นและเตือนด้วยความหวังดีเดี๋ยวก่อนหวังชีร้องออกมาอย่างตื่นตระหนกแต่ยังไม่ทันจะพูดจบนางก๊อตไม่ได้ที่จะหลับตาแน่นและส่งเสียงครางออกมาเบาๆจากในลำคอเส้นประยาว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 พวกเรายังจะรออะไรอยู่อีกจูกัดเซี่ยวไปที่เสื้อคลุมสีขาวของเขาถูกย้อมเป็นสีแดงสดและร่างกายของเขาเปียกชุ่มไปหมดเขากำลังยืนอยู่ในปากของรูปปั้นมังกรเขียวที่นั่นมีผู้คนจำนวนมากมารวมตัวกันแล้วเขามองไปรอบๆก่อนจะยกมือขึ้นตั้งคำถามหากเรายังรอต่อไปพวกเราอาจจะหนีออกไปจากที่นี่ไม่ได้แล้วนะเราควรจะออกจากซากโบราณนี้ก่อนที่ฟ้าจะมืดพรุ่งนี้ค่อยออกตามมาหาโอกาสใหม่ๆในดินแดนเต๋อเหลียนอีกครั้งก็ยังไม่สายจูกัดเซี่ยวไปไม่ทราบว่าการทำนายของเจ้าถูกต้องแน่หรือในกลุ่มผู้คนมีผู้บำเพ็ญในชุดคลุมสีฟ้าคนหนึ่งถามขึ้นมาอย่างจริงจังท่านผู้บำเพ็ญท่านดูข้าจูกัดเซี่ยวไปชี้ไปที่ตัวเองข้ารู้ดีว่าข้าเป็นคนอย่างไรแต่ข้ายังรอดมาถึงตอนนี้ท่านคิดว่าการทำนายของข้าถูกต้องหรือไม่ผู้บำเพ็ญจางเต๋อลู่มีสีหน้าเรียบเฉยเขาหยิบเหรียญอีแปะออกมาจากชุดคลุมเหรียญอีแปะในมือเขามูนวลและตกลงบนพื้นหินในลมหายใจต่อมา
จางเต๋อลู่มองเหรียญอีแปดอย่างลึกซึ้งก่อนจะส่ายหน้าและกล่าวว่าความมั่งคั่งย่อมต้องเสี่ยงภัยพิบัติมักมาพร้อมกับสมบัติล้ำค่าเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่รอบๆต่างพยักหน้าเห็นด้วยจูกัดเซี่ยวไปทำนายว่าจะมีภัยพิบัติจางเต๋อลู่ไม่ปฏิเสธแต่กลับบอกว่าความมั่งคั่งต้องการการเสี่ยงคนส่วนใหญ่ยังคงยอมรับคำพูดของจางเต๋อลู่เพราะการบำเพ็ญเพียรเป็นการกระทำที่ท้าทายต่อโชคชะตาต้องผ่านพ้นความยากลำบากถึงจะมีความแข็งแกร่งมากขึ้นท่านผู้บำเพ็ญจูกัดเซี่ยวไปนั่งยองๆบนแผ่นหินจ้องมองจางเต๋อลู่ด้วยสีหน้าจริงจังและกล่าวอย่างหนักแน่นสำนักเมตตาธรรมบำเพ็ญวิชาผู้ไร้อารมณ์ถ้าไม่บำเพ็ญวิชานั้นความมั่งคั่งอาจได้มาด้วยความเสี่ยงแต่สิ่งนี้ไม่ใช่ความเสี่ยงมันเป็นภัยพิบัติเป็นหายนะต่อชีวิตของทุกคนผู้คนเริ่มพูดคุยกันพวกเขาแทบไม่เคยเห็นจูกัดเซี่ยวไปผู้ที่มักดูไม่เกรงกลัวผู้ใดและบางครั้งก็ดูหยิ่งพยองในทุกสิ่งแต่ตอนนี้กำลังพูดคุยอย่างจริงจังเช่นนี้นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือบางทีอาจจะกำลังมีภัยพิบัติใหญ่เกิดขึ้นจริงๆฟ้าดินมีสัญญาณแปลกประหลาดแต่ที่นี่เป็นซากโบราณเก่าแก่ถ้าจะมีสัญญาณแปลกๆก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรือจางเต๋อลู่มองไปรอบๆด้วยสายตาที่ลึกซึ้งก่อนจะเหลือบมองพัดจีบในมือของเจ้าอู่เลี่ยงด้วยสายตาเรียบเฉยเขากล่าวออกมาอีกครั้งอย่างแผ่วเบาว่าสำหรับเจ้าจูกัดเซี่ยวไปอาจจะเป็นภัยพิบัติจริงๆก็ได้แต่อาจไม่ใช่สำหรับผู้อื่นคำพูดนี้ทำให้จูกัดเซี่ยวไปต้องหุบปากลงในขณะนี้ไม่จำเป็นต้องเถียงกันว่ามันเป็นความเสี่ยงหรือหายนะอีกแล้วเพราะสิ่งที่จูกัดเซี่ยวไปคิดก็มีแต่เรื่องของเขาเองอย่างเห็นแก่ตัวที่สุดเมื่อคำพูดนี้ถูกกล่าวออกมาแม้จูกัดเซี่ยวไปจะพยายามเน้นย้ำว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นภัยพิบัติใหญ่เท่าใดผู้คนก็ยังคงคิดว่าเขาเป็นเพียงผู้ที่เคยชินกับความสะดวกสบายจนเคยตัวและกลัวที่จะเผชิญความยากลำบากเท่านั้นเองบทที่818ตอบกลับไปอย่างไร้เยื่อใยจูกัดเซี่ยวไปสัมผัสได้ถึงสายตาของทุกคนที่จ้องมองเขาเพียงแต่ยิ้มและสายศีรษะตอบกลับไปตั้งแต่เขาเห็นผู้บำเพ็ญของสำนักเมตตาธรรมคนนั้นนอกดินแดนศักดิ์สิทธิ์เต๋อเหลียนเขาก็พยายามบอกให้ทุกคนระวังตัวมาโดยตลอดสำนักเมตตาธรรมบำเพ็ญเพียรในวิชาผู้ไร้อารมณ์ทำให้ในการตัดสินใจหลายครั้งขาดมนุษยธรรมบางครั้งสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะผู้บำเพ็ญของสำนักนี้เป็นผู้ผลักดันด้วยซ้ำแต่อาจเป็นเพราะใบหน้าเรียบเฉยที่แฝงด้วยความเมตตาของจางเต๋อลู่ทำให้ไม่มีผู้ใดระมัดระวังเขาอย่างที่ควรจะเป็นมากนักเอาแค่แม้จะเตือนก็ยากที่จะเตือนคนที่ไม่ต้องการจะฟังยิ่งไปกว่านั้นจูกัดเซี่ยวไปเองก็ไม่ชอบที่จะเตือนผู้ใดเขาเป็นคนที่ซับซ้อนจนตัวเขาเองยังไม่รู้ว่าจะจัดตนเองอยู่ในหมวดหมู่ผู้คนประเภทใดกันแน่เขาเพียงแต่พูดเบาๆว่าคุณธรรมและความมั่งคั่งอาจอยู่ในชื่อเดียวกันได้แต่ยากที่จะอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันการแสวงหาความมั่งคั่งมักทำให้ขาดคุณธรรมและการยึดมั่นในคุณธรรมมักทำให้สูญเสียความมั่งคั่งเขาหันหลังและกำลังจะเดินออกมาก่อนจะหันไปมองกลุ่มคนที่อยู่ข้างหลังเช่นหลินเสี่ยวเคอและวาเจียออวี่แล้วโบกมือพูดคำสุดท้ายว่าพวกท่านในขณะนี้ฟ้ากำลังจะมืดแล้วขอให้ระมัดระวังตัวเองหากมีวาสนาเราคงได้พบกันอีกจากนั้นเขาก็กระโดดลงจากรูปปั้นมังกรเขียวและหายไปในความมืดมิดยามเย็นพร้อมกับผู้พิทักษ์ของหอสมบัติหมื่นวัตถุเหตุผลที่พวกเขาต้องรีบออกเดินทางนั้นเป็นเพราะเมื่อฟ้ามืดแล้วก็จะออกจากที่นี่กลางคันไม่ได้และพวกเขาก็ไม่มีเวลาให้รอไปจนถึงตอนเช้าจริงๆเส้นประยาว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 เสียงจริงๆนี่มันเสียงจริงๆเจ้าอู่เจียงที่มีขาของหญิงสาวเรียวยาวพาดอยู่บนไหล่ของเขาหายใจหอบหนักโชคดีที่เขามีจิตใจที่มั่นคงไม่ได้ปล่อยให้หวังชีได้สิ่งที่ต้องการแต่เขาก็ตระหนักได้ทันทีเขาเป็นเพียงร่างวิญญาณซึ่งสิ่งที่พ่นออกมาเป็นหมอกม่วงไม่ใช่หยาดน้ำค้างขาวขุ่นสักหน่อยดังนั้นเขาจึงปลดปล่อยออกไปเต็มกำลังทำให้หวังชีเต็มอิ่มไปด้วยความสุขสมทั้งสองคนเหงื่อท่วมตัวพวกเขามองตากันโดยไม่ต้องพูดอะไรเหตุผลที่หวังชีเต็มใจตอบสนองเจ้าอู่เจียงนั้นมีหลายประการแรกเพราะนางตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของยาสุกสุดขีดหากไม่ระบายออกมวลพลังในร่างกายของนางจะระเบิดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแม้ไม่ถึงตายแต่ร่างกายของนางจะต้องเสียหายอย่างรุนแรงจนวิญญาณไม่สามารถอยู่ในร่างได้อีกต่อไปนางไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องมีความสัมพันธ์ทางกายประการที่สองเมื่ออยู่ในสถานการณ์เช่นนี้นางเลือกที่จะยอมสละร่างกายของตนเองเพราะนางไม่ชอบการมั่นหมายกับหนีผูซาแต่ด้วยข้อบังคับของครอบครัวทำให้นางไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นี่จึงกลายเป็นการกักขังชีวิตของนางไว้ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกถึงความขัดแย้งในใจหรือความเกลียดชังสัญชาตญาณบอกนางว่ายิ่งนางพยายามตอบสนองเจ้าอู่เจียงมากเท่าไหร่นางก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นการแก้แค้นหนีผูซามากขึ้นเท่านั้นประการที่สามนางค้นพบว่าเจ้าอู่เจียงทำให้นางรู้สึกดีมาก
เขาใช้ความรุนแรงเมื่อควรใช้และอ่อนโยนเมื่อควรอ่อนโยนการใช้แรงและการปลุกเร้าของเขาช่างเหมาะสมอยู่เสมอในช่วงเวลาที่สับสนนี้ทั้งหวังชีและเจ้าอู่เจียงต่างสังเกตเห็นว่าผนึกของม้วนภาพถูกเปิดออกแล้วนางยังไม่ทันได้ดีใจทันใดนั้นฝนเลือดก็เริ่มตกลงมาภายในโลกของม้วนภาพฝนเม็ดใหญ่ที่ตกลงมาไม่หยุดยั้งทำให้ผืนฟ้าดินที่ขาวโพลนกลายเป็นสีแดงฉานในเวลาเพียงพริบตาเดียวและฝนเลือดนี้ยังมีคุณสมบัติในการกัดกร่อนอย่างรุนแรงเมื่อสัมผัสกับผิวหนังทำให้เกิดความรู้สึกแสบร้อนเนื้อหนังเริ่มถูกละลายอย่างรวดเร็วพวกเราไปกันเถอะเจ้าอู่เจียงพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นเขามองฝนเลือดที่กำลังกัดกร่อนวิญญาณของเขาด้วยความคิดลึกซึ้งหวางชีที่สวมใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วสังเกตเห็นความผิดปกติของเจ้าอู่เจียงนางจึงเดินเข้ามาจับมือเขารีบไปกันเถอะเจ้ามัวแต่ยืนนิ่งทำอะไรอยู่เจ้าอู่เจียงหรี่ตาลงและโอบเอวของหวางชีไว้ก่อนจะพานางบินออกจากม้วนภาพเมื่อออกมาจากม้วนภาพได้สำเร็จฟ้าดินที่เห็นก็เต็มไปด้วยสีแดงเข้มมืดมิดและพื้นดินใต้เท้าของพวกเขาก็เป็นเพียงดินโคลนที่เฉะไปเรียบร้อยแล้วเจ้าน่าจะรู้ว่าคนของตระกูลหวังอยู่ที่ใดเจ้ารีบไปก่อนดีกว่าเจ้าอู่เจียงกล่าวด้วยน้ำเสียงลึกลับเขายื่นมือออกไปและให้ฝนเลือดไหลลงสู่ฝ่ามือจนเกิดเป็นแอ่งเลือดเล็กๆในฝ่ามือของเขาแล้วเจ้าจะไปไหนหวังชีถามอย่างงุนงงแม้พวกเขาจะไม่รู้จักกันมาก่อนแต่เจ้าอู่เจียงก็เป็นชายที่นางมีความสัมพันธ์ด้วยนางถึงต้องถามด้วยความสงสัยฟ้ากำลังจะมืดแล้ววะนะนั่นเป็นเรื่องของข้าเจ้าอู่เจียงตอบกลับไปอย่างไร้เยื่อใยเขารู้สึกอย่างแรงกล้าว่าฝนนี้อาจเป็นโชคชะตาของเขาแม้เขาจะผ่านการต่อสู้มานับพันครั้งแต่ก็ไม่ได้สนิทสนมกับหวางชีจนถึงขั้นเปิดเผยความคิดที่แท้จริงของตนหวางชีมองด้วยสายตาที่สั่นไหวก่อนจะค่อยๆพยักหน้าและบินจากไปโดยไม่หันกลับมาอีกเลยบทที่819แหล่งกำเนิดเดียวกันท้องฟ้าถูกอาบด้วยสายน้ำสีเลือดสดภายใต้สายฝนลมที่กันโชกแรงนั้นมีสีแดงปนดำให้เห็นในสายตาเจ้าอู่เจียงเก็บม้วนภาพที่ตกอยู่บนพื้นขึ้นมาแล้วตรวจสอบอย่างละเอียดเขารู้สึกเหมือนเคยเห็นม้วนภาพนี้ที่ใดมาก่อนเขาเก็บม้วนภาพใส่ลงในถุงเก็บของเพื่อให้สะดวกในการค้นหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำที่เกี่ยวข้องกับเขาและหวังชีหยาดฝนขนาดใหญ่กระทบลงบนตัวเขาทำให้เส้นผมและชุดของเขาเปียกโชกน้ำฝนกระเด็นบนร่างวิญญาณของเขาแล้วแอร์ตกออกเป็นหยดเล็กๆที่ยิ่งเล็กลงและกลายเป็นสีแดงเข้มขึ้นเรื่อยๆเขารู้สึกได้ถึงความร้อนที่เกิดขึ้นจากบริเวณที่ถูกฝนเลือดฉโลมร่างกายแต่ความร้อนนี้ต่างจากที่เขาเห็นบนผิวของหวางชีฝนเลือดบนผิวของหวางชีเป็นการเผาไหม้การกัดกร่อนและการกลืนกินแต่บนตัวเขามันกลับให้ความรู้สึกเหมือนการเดือดพล่านและมีความรู้สึกที่คล้ายกับแหล่งกำเนิดเดียวกันอะไรที่สามารถกลืนกินวิญญาณได้โดยตรงอย่างน้อยวิชามหาเทพดูดดาวของเขาในขณะนี้ก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้วิชามหาเทพดูดดาวสามารถดูดซับพลังชีวิตและพลังลมปราณแต่ไม่สามารถกลืนกินวิญญาณได้โดยตรงสิ่งที่มีแหล่งกำเนิดเดียวกันกับวิชามหาเทพดูดดาวและสามารถกลืนกินวิญญาณได้โดยตรงอาจมีเพียงวิชามหาเวทที่ทำให้ผู้บำเพ็ญหลายคนหวาดกลัวและปรารถนานั่นคือวิชามารกลืนสวรรค์วิชามารกลืนสวรรค์มีต้นกำเนิดจากยุคโบราณไม่มีผู้ใดรู้ที่มาที่ไปและไม่สามารถสืบหาต้นกำเนิดได้เดิมชื่อคัมภีร์กลืนสวรรค์แต่เนื่องจากความรุนแรงและความบ้าคลั่งของมันผู้คนจึงเรียกมันว่าวิชามารกลืนสวรรค์ในภายหลังนั่นเองไม่มีสิ่งใดที่วิชานี้ไม่สามารถกลืนกินได้ไม่ว่าจะเป็นพลังปราณธรรมชาติหรือมวลพลังที่ซ่อนอยู่ในอาวุธและสมบัติวิเศษแม้แต่พลังของธาตุดินน้ำลมไฟหรือลมปราณชีวิตและเลือดในร่างของสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ต่างๆหรือมวลสารพิเศษอื่นๆก็สามารถถูกกลืนกินได้ไม่มีข้อแม้เช่นกันมันเป็นวิชาที่ทรงพลังอย่างยิ่งมีผู้คนเคยกล่าวไว้ว่าแม้ว่าวิชามารกลืนสวรรค์จะเป็นวิชามหาเวทแต่ก็เพียงพอที่จะเทียบเคียงกับวิถีแห่งธรรมได้ท้องฟ้ากลับมืดมิดยิ่งขึ้นขณะที่เจ้าอู่เจียงยืนท่ามกลางสายฝนความคิดของเขายิ่งกระตือรือร้นดูเหมือนว่าในสายฝนนี้จะมีพลังบางอย่างซ่อนอยู่เป็นความเข้าใจที่รอเขาค้นพบเพียงผู้เดียวเท่านั้นตราบใดที่เขาเข้าใจสิ่งนี้เขาก็จะสามารถพัฒนาวิชามหาเทพดูดดาวให้ทรงพลังยิ่งขึ้นแม้ว่าจะไม่เทียบเท่าวิชามารกลืนสวรรค์แต่ความแตกต่างก็จะยิ่งน้อยลงฝนที่ตกลงมาได้ทำให้เขาเปียกโชกไปทั่วร่างแต่เขากลับรู้สึกว่าตัวเองยังขาดบางสิ่งบางอย่างไปในขณะนั้นเองเสียงอ่อนโยนแต่เย็นชาของหญิงสาวก็ดังขึ้นในหัวของเขาการกลืนสวรรค์คืออะไร
เจ้าอู่เจียงถึงกับชะงักความคิดแอร์วกเข้ามาในหัวของเขาราวกับประโยคนี้กำลังปลุกเขาให้ตื่นจากการหลงทางเขารู้สึกว่าตัวเองอาจกำลังเข้าใจผิดทำไมถึงเป็นวิชามารกลืนสวรรค์ทำไมไม่เรียกว่าวิชามารกลืนกินการกลืนสวรรค์คืออะไรเจ้าอู่เจียงรู้ดีตั้งแต่เขาก้าวเข้ามาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เต๋อเหลียนมีสายตาหนึ่งคอยจับจ้องเขาตลอดเวลาสายตานี้มักจะโผล่มาในช่วงเวลาที่ไม่แน่นอนและพูดคุยกับเขากล่าวคำที่เขาแทบจะไม่เข้าใจในทุกครั้งก่อนมันบอกว่าเขาคือการกลับชาติมาเกิดของเทพปีศาจเขาสงสัยมากกว่าหญิงสาวผู้เป็นเจ้าของเสียงนี้คือผู้ใดและทำไมนางจึงพูดคุยกับเขาแบบขาดห่วงและมักจะไม่เคยตอบคำถามของเขาเลยเสียงนี้เป็นวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เต๋อเหลียนหรือเป็นบุคคลสำคัญในดินแดนนี้ใช่หรือไม่เขามักรู้สึกว่าเสียงนี้คุ้นเคยแต่หากเขาพยายามคิดและจดจำมันจะกลายเป็นสิ่งที่ห่างไกลและไม่คุ้นเคยมากขึ้นไปโดยทันทีเจ้าอู่เจียงยืนอยู่ท่ามกลางสายฝนเลือดราวกับว่าทั้งโลกนี้มีเพียงเขาเพียงคนเดียวเขายังคงไม่สามารถเข้าใจได้ว่าการกลืนสวรรค์คืออะไรเขายังคงไม่เข้าใจจนกระทั่งฝนเริ่มซาลงและฟ้าก็มืดลงเงาของเขาถูกกลืนหายไปในความมืดเขาหันกลับมาและมองไปยังฟ้าดินด้วยความสับสนบนท้องฟ้าเมฆดำทับถมกันและมีดวงตาสองดวงที่เหมือนโคมไฟสีแดงขนาดใหญ่จ้องลงมาที่พื้นโลกนอกซากโบราณนี้แผ่นหินที่เคยตั้งอยู่ถูกทำลายกลายเป็นผงธุลีไปเรียบร้อยแล้วณเวลาเดียวกันนี้ในรูปปั้นมังกรเขียวเนื่องจากการสืบทอดของรูปปั้นมังกรเขียวได้เริ่มขึ้นแล้วผู้ที่เข้ามาในซากโบราณนี้ต่างก็ใช้รูปปั้นมังกรเขียวเป็นที่หลบภัยค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่เป็นใครหลายคนไม่อาจหลับได้ผู้คนได้เปิดประตูห้องโถงทองสำริดในปากของรูปปั้นมังกรเขียวและเดินตามลำตัวอันใหญ่โตของรูปปั้นมังกรเขียวไปข้างในหลู่เฟิงยกมือจับใบหน้าของตนเองที่ช้ำบวมเนื่องจากถูกพี่สาวของเขาต่อยเมื่อเขาถามเรื่องเจ้าอู่เจียงเขากำลังรับหน้าที่เดินนำหน้าทุกคนเขาไม่รู้ว่าพี่สาวของเขาหลู่จงกำลังเป็นห่วงเจ้าอู่เจียงหรือกำลังกังวลว่าซากโบราณแห่งนี้อาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นโดยไม่คาดฝันกันแน่บทที่820ความกังวลของหญิงสาวเซวียนหยวนจิ้งและกลุ่มคนของนางก็กำลังเดินไปยังสถานที่รับการสืบทอดพลังภายในรูปปั้นมังกรเขียวอยู่เช่นกันบนใบหน้าของนางมีความกังวลอยู่ตลอดเวลานางไม่ได้พบกับเจ้าอู่เจียงมาทั้งวันแล้วตั้งแต่นางเข้าสู่ซากโบราณนางก็ไม่ได้เจอเจ้าอู่เจียงอีกเลยเพียงแต่ได้ยินว่าเจ้าอู่เจียงถูกหลู่จงจากตระกูลหลู่แห่งอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ฝั่งตะวันออกไล่ล่าอยู่ใกล้รูปปั้นเทพเจ้าตัวหนึ่งข่าวล่าสุดที่นางได้รับมาก็คือจากหลี่ฉวนจอวินที่มาถึงรูปปั้นมังกรเขียวก่อนฟ้าจะมืดเขาบอกนางว่าเจ้าอู่เจียงถูกกลุ่มคนลึกลับจับตัวไปพร้อมกับหวังชีจากตระกูลหวังก่อนหน้านี้ไม่นานหวังชีกลับมาแล้วและดูเหมือนจะได้พูดคุยอะไรบางอย่างกับคนของตระกูลหวังเซวียนหยวนจิ้งเดินเข้าไปถามหวังชีเกี่ยวกับข่าวของพี่ชายของนางเจ้าอู่เจียงแต่หวังชีเพียงถอนหายใจและบอกว่าเขาน่าจะไม่เป็นไรคำว่าน่าจะไม่เป็นไรนี้ยิ่งทำให้นางกังวลมากขึ้นตอนนี้ฟ้ามืดแล้วในความมืดจะมีสิ่งลึกลับปรากฏขึ้นและก่อนหน้านี้จูกัดเซี่ยวไปกับจางเต๋อลู่ผู้บำเพ็ญจากสำนักเมตตาธรรมก็ได้ทำนายไว้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับอันตรายในซากโบราณนี้ทำให้นางยิ่งเป็นห่วงเจ้าอู่เจียงมากขึ้นไปอีกไม่ใช่ว่าเซวียนหยวนจิ้งเป็นคนอ่อนไหวง่ายแต่เพราะนางและเจ้าอู่เจียงเพิ่งจะได้พบกันอีกครั้งนางไม่ต้องการให้เจ้าอู่เจียงเกิดอะไรขึ้นอีกนางรู้ว่าเจ้าอู่เจียงมีไพ่ลับมากมายอยู่ในมือแต่นางก็ยังคงกังวลอยู่ดีไม่ว่าเจ้าอู่เจียงจะเข้มแข็งเพียงใดตราบใดที่การต่อสู้ยังไม่สิ้นสุดนางก็จะกังวลอยู่เสมอเพราะเจ้าอู่เจียงคือความรักอันยิ่งใหญ่ของนางเขาคือสามีของนางเขาคือชายที่นางต้องการอยู่ด้วยกันตลอดชีวิตและรักกันในทุกชาติภพและในกลุ่มคนจากเผ่าปีศาจจิ้งจอกชิงชิวเองหลินหลางก็มีความกังวลอยู่ในใจเช่นกันตอนนี้ฟ้ามืดแล้วและที่นี่คือที่หลบภัยแทบจะเพียงแห่งเดียวในซากโบราณนี้แต่เจ้าอู่เจียงยังไม่ปรากฏตัวแล้วเขาจะไปที่ใดกันแน่เขาจะตกอยู่ในอันตรายหรือไม่หลินหลางรู้สึกถึงพลังปีศาจที่นางรวมร่างขึ้นใหม่แม้จะไม่ใหญ่นักแต่มันมีแหล่งกำเนิดเดียวกันกับพลังปีศาจในตัวของเจ้าอู่เจียงและนางสามารถรู้สึกถึงสภาพของเจ้าอู่เจียงได้อย่างคร่าวๆเมื่อพลังปีศาจไม่เปลี่ยนแปลงหรือตอบสนองมากนักหลินหลางจึงยังคงรู้สึกสบายใจได้บ้างแต่ก็ยังไม่สามารถขจัดความกังวลได้ความกังวลนี้ไม่ใช่เพียงแค่สภาพที่ไม่รู้แน่ชัดของเจ้าอู่เจียงในตอนนี้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงสถานการณ์ที่เขาจะต้องเผชิญเมื่อกลับมาอย่างปลอดภัยอีกด้วยเพราะนางพบว่าหลู่จงจากตระกูลหลู่แห่งดินแดนศักดิ์สิทธิ์ฝั่งตะวันออก
ดูเหมือนกำลังพยายามจะค้นหาตัวเจ้าอู่เจียงในกลุ่มคนด้วยเช่นกันอาจเป็นเพราะหลู่จงเคยไล่ล่าเจ้าอู่เจียงแต่เจ้าอู่เจียงมีพลังที่แข็งแกร่งและหนีรอดไปได้หลู่จงจึงจดจำความแค้นไว้อยู่ในใจและต้องการจับตัวเขาอีกครั้งเพื่อทำการชำระแค้นให้สำเร็จก่อนหน้านี้หลินหลางยังเห็นความกังวลในแววตาของหลู่จงด้วยนางรู้ว่าความกังวลนี้อาจเป็นเพราะหลู่จงกังวลว่าหากเจ้าอู่เจียงปรากฏตัวที่นี่เขาก็จะมีญาติพี่น้องและมิตรสหายของเขาช่วยเหลือทำให้ยากที่หลู่จงจะจับตัวเขาได้และอาจทำให้นางต้องเสียหน้าต่อทุกคนอีกครั้งเพราะหลู่จงเป็นหญิงที่ดื้อรั้นและแข็งแกร่งไม่ยอมให้ตัวเองพ่ายแพ้ต่อผู้ใดง่ายๆหลินหลางถอนหายใจโดยไม่รู้ตัวนางอยากจะขอให้ท่านพี่เสี่ยวเคอช่วยแต่ติดอยู่ตรงที่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยตัวตนของเจ้าอู่เจียงได้เว้นแต่ว่าเจ้าอู่เจียงจะเลือกเปิดเผยตัวตนเองนางก็จะติดตามเขาและบอกให้โลกทั้งใบรู้ว่าเจ้าอู่เจียงคือบุรุษของนางเป็นชายที่นางยอมสละชีวิตและมอบแก่นพลังปีศาจให้โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยในขณะนี้หลินเสี่ยวเคอเองก็กำลังถอนหายใจอยู่เช่นกันนางสังเกตเห็นว่าตั้งแต่หลินหลางเข้ามาในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เต๋อเหลียนหลินหลางก็มักมีความกังวลอยู่ในใจความกังวลนี้บางครั้งก็แปรเปลี่ยนเป็นความยินดีบางครั้งก็เพิ่มพูนความเศร้าหลินหลางดูเหมือนจะขาดความมั่นคงทางจิตใจเหมือนแต่ก่อนและมีความลังเลใจมากขึ้นหลินเสี่ยวเคอคาดเดาว่าการเปลี่ยนแปลงของหลินหลางนี้ส่วนใหญ่คงเป็นเพราะหลินหลางยังคงคิดถึงชายที่นางมอบแก่นพลังปีศาจให้นั่นเองนางโกรธมากอยากให้นางรู้ว่าชายใจร้ายนั้นเป็นผู้ใดไม่เช่นนั้นนางจะต้องสั่งสอนเขาอย่างดีซูฮัวอีในชุดขาวบริสุทธิ์ยืนอยู่กับกลุ่มคนของสำนักเติมฟ้ามีสิทธิพี่ที่คอยแสดงความห่วงใยอยู่ข้างกายมากมายตอนนี้นางมีความกังวลใจมากขมวดคิ้วจนทำให้ผู้คนที่เห็นรู้สึกสงสารนางเป็นห่วงว่าตอนนี้เจ้าอู่เจียงอยู่ที่ใดหวังว่าเขาจะกลับมาที่พักพิงในค่ำคืนนี้อย่างรวดเร็วนางไม่รู้ว่าในวันนี้ที่สิทธิพี่หลู่ไล่ล่าเจ้าอู่เจียงนั้นผลลัพธ์เป็นอย่างไรแต่สิทธิพี่คนอื่นๆของสำนักเติมฟ้ากล่าวกันว่าเมื่อสิทธิพี่หลู่ลงมือด้วยตนเองเจ้าอู่เจียงอย่างน้อยก็คงจะบาดเจ็บหนักหรืออาจถูกนางต่อยจนตายไปแล้วก็เป็นได้